น้ำตกกวางสีไม่ได้มีดีแค่ความสวยสดงดงามตามธรรมชาติเท่านั้นแต่ยังมีแง่คิดและคมธรรมมากมายไว้เตือนจิตสะกิดใจเช่นน้ำตกก่อให้เกิดความสวยแต่ถ้าใจตกก่อให้เกิดความเสื่อมน้ำตกก่อให้เกิดความสดชื่นรื่นเย็นน้ำใจก่อให้เกิดความสุขเกษมเปรมปรีมีชีวิตชีวาน้ำตกชำระสาสางโขดหินให้บริสุทธิ์สะอาดน้ำตาชำระสาสางความหม่นหมองครองเศร้าให้บรรเทาเบาบางลงไปน้ำตกก่อเกิดสรรพชีวิตจากต้นน้ำถึงปลายน้ำน้ำคำที่รู้จักพูดอย่างมีธรรมะกำกับก่อเกิดความสุขแก่ผู้ฟังทุกชนชั้นน้ำตกไม่เก็บกักน้ำไว้ที่ภูผาแต่ละชั้นที่ลดหลั่นกันลงมาจึงเป็นที่มาของความงามเป็นช่อเป็นชั้นอันวิจิตรการตาน้ำธรรมที่เอิบอาบซาบซ่านอยู่ในใจคนคอยชุบชูจิตใจใครบางคนให้เปี่ยมด้วยไมตรีจิตมิตรภาพไม่เก็บกักทรัพย์สินเงินตราบรรดามีไว้กินไว้ใช้คนเดียวแต่รู้จักแบ่งรู้จักเจือจานบริการสังคมการให้จากใจที่บริสุทธิ์ดุจน้ำตกจึงเป็นที่มาของความงามในหัวใจคน